วัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้มีข้อมูลหลากหลายนะที่หลายๆคนก็คงอยากจะมาชมกันนะครับนี่นะครับชัวร์ร้านถูกจริงแล้วก็ไก่นะคุณวุฒินันท์ สอนศรีนี่นะครับเจ้าพายุนะฮะหนุ่มเจ้าพายุแล้วก็อีกหลายๆข้อมูลนะครับนี่นะฮะมาพบกับข้อมูลแรกเลยนะครับนี่ครับข้อมูลนี้ผลงานก็ไม่ธรรมดานะครับอย่างอาจารย์จิตนี่นะครับนี่นะครับเราก็ไปได้ข้อมูลมาแค่นี้นะฮะจิตนะครับนี่นะจิตวันที่1เดือนกุมภาพันธ์2563นะครับให้มาที่653แล้วก็35สรุปแล้วชุดเดียวนะครับถ้าเพิ่ม6นี้ถ้าเพิ่มตัวที่ตัดมานี่ก็จะดีนิดนึงนะฮะ65นะฮะแล้วก็63อันนี้ตัวกันนะครับเจ้าของข้อมูลก็ให้มาแค่3ชุดนี้นะ653 53แล้วก็35นะครับของอาจารย์จิตเขานะครับให้มาอย่างนี้เดี๋ยวเราลองมาดูอิทธิพลกำลังวันนะครับอิทธิพลกำลังวันที่เราจะมาใช้จับหาเด่นกับทุกๆข้อมูลที่จะเอามาให้ชมกันวันนี้นะครับเราจะใช้อิทธิพลกำลังวันเสาร์นะครับเพราะว่าเลขที่ออกวันที่1กุมภาจะตรงกับวันเสาร์นะครับเราใช้สูตร8นะฮะ7 4 1แล้วก็6นะครับเพราะว่าสูตรนี้เราก็ใช้มาประจำก็แม่นๆอยู่นะสูตรนี้นะครับมาดูอิทธิพลกำลังวันของเลขอาจารย์จิตนี้นะครับก็มี6นะครับที่เข้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับนะฮะ6นะฮะเข้ามาที่หลักร้อยก็มีโอกาสครับจำได้ว่างวดก่อนนู้นนะครับที่เลขออกอะไรนะ541หรืออะไรนะอิทธิพลกำลังวันแล้วก็เข้าแค่ตัวเดียวคือเข้าหลักร้อยเหมือนกันงวดนี้จะเป็นอย่างงวดนั้นหรือเปล่าลองดูครับลองมาลุ้นกันดูนะครับสำหรับเลขอาจารย์จิตนี่ก็มีคนติดตามกันเยอะนะฮะคนที่ถามมาแล้วนะครับจับได้เลยนะครับแค่นี้เองฮะมาชุดเดียวนี่นะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลอาจารย์จิตนะฮะมาดู ข้อมูลของคนสัมผัสเลขนะคนสัมผัสเลขงวดวันที่1กุมภาพันธ์2563นะครับชุดบนนะมี138 178แล้วก็188นะครับชุดล่างให้มาที่27กับ88นะครับ ทานเป็นเหตุแห่งโชคนะครับก็คือคนที่ทำบุญสุนทานฮะมันก็จะมีบุญมีกุศลนะมันก็จะนำพาให้ท่านมีโชคมีดวงนะครับก็ทำไปไม่เสียหลายนะครับบุญทานนะฮะลองมาดูคนสัมผัสเลขอิทธิพลกำลังวัน138อยู่ที่1กับ8นะฮะ2ตัวนี้นะครับ178อยู่ทั้งหมดทั้ง3ตัวเลยนะครับ17กับ8เลยนะครับ188นี่ก็เข้า3ตัวนะครับไปสรุปมาที่เลขเบิ้ลนะฮะอาจจะให้ที่88นะครับ27อยู่ที่2อยู่ที่7ฮะ87อยู่ที่8กับ7เลยนะครับ2ชุดนี้ก็เด่นมากนะเด่นมากให้อันดับ1อยู่ที่7อยู่ที่87ครับอิทธิพลกำลังวันมาคู่เลยนะครับชุดบนนี้ให้2ชุดนี้นะครับเด่นนะ178นะครับกับ188ครับแคปไปเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับคนสัมผัสเลขครับเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับมาดูข้อมูลนี้นี่เลยนะครับงวดวันที่1เดือนกุมภาพันธ์2513นะครับ519 328นะ
เน้นหนักๆนะฮะเจ้าของข้อมูลบอกว่าอย่างนั้นนะครับเป็นเลขของศาลเจ้าที่ศาลตาปู่นะฮะ519อิทธิพลกำลังวันอยู่ที่1ครับนี่นะอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่1ครับ328อิทธิพลกำลังวันอยู่ที่8ครับ2ชุดนี้ความเด่นพอกันนะชอบชุดไหนจับเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับข้อมูลนี้อาจารย์สายทานสายสุพรรณครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับให้มายังไงบ้างครับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2563นะครับขอขยายดูตัวเลขเลยนะครับนี่นะครับ10ล่างที่0นะครับรอง2 7 8 9หน่วยล่างที่2ครับรอง3 4กับ7นะครับ2ตัวล่างเด่นที่02ชุดเดียวครับชุดการอยู่ที่07 27 77 72 87แล้วก็เข้า7ครับมาดูอิทธิพลกำลังวันนะอยู่ที่ชุดตรงไหนบ้างเนี่ยอิทธิพลกำลังวัน07อยู่ที่7ครับนะฮะ27อยู่ที่7นะฮะ77ก็อยู่ที่7มาคู่ฮะ72 87อยู่ที่7กับ8ครับ97อยู่ที่7เพราะฉะนั้นให้เด่นตุดอยู่ที่87ครับชุดนี้นะครับเราให้ที่87นะครับเด่นตุดนะครับนอกนั้นเด่นทุกชุดนะครับนอกนั้นก็เป็นเด่นรองไปนะฮะหรือถ้าใครชอบที่77นะฮะเลขเบิ้ลนะจัดได้เลยครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับอาจารย์สายทานสายสุพรรณนะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับมาดูอีกชุดหนึ่งของอาจารย์สายทานสายสุพรรณนี่นะครับนี่นะสายทานสายสุพรรณนะครับงวดของวันที่1 กุมภานะฮะ1 กุมภาพันธ์ 2563เดี๋ยวลองมาดูขยายดูกันนะให้เต็มจอนะนี่นะครับหลักร้อยนะครับ3 5 9ลองที่0 1 6 7ฮะหลัก10ที่4 6 7ลองที่1 8 9หลักหน่วยที่6 8 1ลองที่0 8 0แล้วก็39ชุด3ตัวชุด3ตัวตรงนะเด่นที่346 348 548 748 2ตัวบนตรงๆแบบไม่ต้องกลับดูนะมีเลขอะไรบ้างนะครับเด่นที่46 76 48 41 66 68 78 71แล้วก็61ให้มาอย่างนี้แล้วเรามาดูอิทธิพลกำลังวันนะครับ346อิทธิพลกำลังวันอยู่ที่4กับ6 348อยู่ที่4กับ8นะ548อยู่ที่4กับ8 748อยู่ทั้ง3ตัวครับให้ชุดนี้เด่นสุดนะครับ3ชุดนั้นก็เป็นเด่นรองนะครับสำหรับ2ตัว46มาทั้งคู่นะฮะ76มาทั้งคู่นะครับ48มาทั้งคู่ครับ3ชุดนี้นะ41ก็มาทั้งคู่ครับ66เด่น6อยู่แล้วครับ68ก็ใช่ครับมาคู่ครับ78มาคู่ครับ71มาคู่ครับ61มาคู่ครับทั้งหมดทุกชุดเลยนะฮะทั้งหมดทุกชุดนะครับเลข2ตัวครับเข้าคู่ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นอิทธิพลกำลังวันมาคู่ทั้งหมดเลยนะครับของอาจารย์สายทานนั้นนะครับชอบชุดไหนจับเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะอาจารย์สายทานสายสุพรรณครับแคปไปเลยนะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับ
เราจะมาดูข้อมูลต่อไปกันนะมาดูข้อมูลของนี่นะหวยสดครับมาดูข้อมูลเดิมก่อนนะย้อนหลังไปดูข้อมูลวันที่17นะ17 มกราคม 2563 ครับเดือนที่6นะครับเข้ามาที่68นะฮะเลขออก68นะครับเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ86ครับเรามาดูงวดนี้นะงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2563 ครับนี่นะครับหวยสดนะหวยสด1 กุมภาพันธ์ 2563 ครับให้มาที่7ครับมี78กับ79ครับอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่7ครับ78เข้าทั้งคู่เลยครับให้เด่นมากนะฮะชุดนี้79ก็อยู่ที่7ครับถ้าชอบ2ชุดจัดไปเลยครับรู้สึกว่าจะตั้งแต่ดูมาหลายๆชุดหลายๆอาจารย์นะฮะจะสัมผัสอยู่ที่78นะครับมีแทบจะทุกคนเลยนะ78นะครับจะตรงกันนะฮะหัวจะชนกันอยู่ที่78นะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลหวยสดนะครับเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับเราจะมาดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับนี่นะครับเป็นของอาจารย์ยุทธนาครับข้อมูลของอาจารย์ยุทธนานะงวดที่1เดือนกุมภาพันธ์ 2513นะครับเลขล็อกเข้าตลอดบนล่างครับให้เด่นที่4นะครับบนนะฮะบนเด่นที่4ครับคู่โต๊ด3-4นะครับก็มี3มี4มี7นะคู่โต๊ดที่จับมาก็มี439 417 437นะฮะ17 37 39 49 01 19 20แล้วก็89นะครับเด่น1ล่างนะครับ19นะเด่น1ล่างเรามาดูเกี่ยวกับข้อมูลอิทธิพลกำลังวันนะครับ347นะที่ในวงกลมนี้ก็จะเป็น47นะครับที่เป็นอิทธิพลกำลังวันนะ2ตัวนี้นะ439อยู่ที่4ครับ417อยู่ที่417เลยครับเข้า3ตัวเลยนะ47 437อยู่ที่4กับ7นะ17เข้าคู่1กับ7ครับ37อยู่ที่7 49อยู่ที่4 01อยู่ที่1 19อยู่ที่1 89อยู่ที่8ครับให้เด่นสุดคือ17ครับชุดบนก็17ก็คือ1417ครับของอาจารย์ยุทธนาพารวยนะครับเราก็จะให้ไปตามนี้ถ้าท่านไม่ชอบอย่างที่เราจับเองเลยนะครับชอบชุดไหนจับไปครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลอาจารย์ยุทธนานะฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับเราจะมาดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับมาดูข้อมูลนี่เลยนะครับวันที่1เดือน263นะครับสูตรใหม่เดินดีครับฟันธงวิ่งล่าง8 ล้าน%6ชุดรวยมั่นใจแน่มี81 85 86 87อีกแล้วนะ88แล้วก็89ครับเน้นที่85 87 89 3ชุดนี้นะฮะเจ้าของข้อมูลเน้นมานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับคนเหนือดวงรวยทันใจนะครับนี่นะเจ้าของข้อมูลนะครับคนเหนือดวงรวยทันใจครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับคนเหนือดวงครับเอาเรามาดูอิทธิพลกำลังวันนะ81อยู่ที่8ครับ81อยู่ที่8กับ1นะ85อยู่ที่8ครับ86อยู่ที่8กับ6ครับ87อยู่ที่8กับ7ครับ88ก็อยู่ที่8อยู่แล้วทั้งคู่เลยฮะ89อยู่ที่8ครับให้เด่นไป3ชุดนี้นะครับ81 86แล้วก็88เด่นสุดนะนอกนั้นก็เป็นเด่นรองครับแต่ตัวเต็งในงวดนี้ที่เข้าที่ชนกันทุกอาจารย์หลายสำนักแล้วนะครับแทบจะทุกสำนักเลยที่อ่านมานะก็มี87นี่นะครับที่ชนกันอยู่นะครับถ้าชอบตัวนี้ก็ลองไปกันดูบ้างก็ได้นะครับ
เราจะผ่านนะครับข้อมูลนี้นะครับเราจะลบแล้วนะครับขอบคุณนะครับทางเจ้าของข้อมูลคนเหนือดวงนะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะมาดูข้อมูลนี้เลยนะครับกัปตันใหญ่โตครับนี่ฮะกัปตันใหญ่โตนี่นะครับมาดูข้อมูลของงวดที่ผ่านมาเขาขยายดูเต็มๆนะจะได้ดูกันชัดๆนะนี่นะครับเลขบนก็บอกว่าเลขบนแต่ไปออกล่างนะครับเลขที่เข้าก็คือ86นะฮะวันที่17มกราคม2563ครับ3นะฮะเรามาดูวันนี้อาจจะเขียนผิดนะไม่ใช่นะขอไปก็มาดูงวดนี้เป็นนี่นะครับกัปตันใหญ่ตัวเลขบนนะเลขบนนะครับ427ครับ437ครับเลขล่างนะ57 59 97 3ตัวนะครับ1กุมภาพันธ์2563นะครับกัปตันใหญ่โตครับผลงานก็มีมาตลอดครับแทบจะทุกงวดเลยนะของกัปตันใหญ่โตนี่นะครับบางครั้งก็เข้า3ตัวตรงๆเลยนะมาดูที่3ตัวนี้ก็ให้มาที่427ครับ437นะอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่4กับ7ครับนี่นะ4กับ7ครับทั้ง2ชุดมีโอกาสพอกันนะ2ชุดนี้นะครับลองดูครับถ้าชอบก็จับไปเลยนะครับ2ชุดนะสำหรับชุดล่างนะ57อยู่ที่7ครับอิทธิพลกำลังวัน97อยู่ที่7ของ2ชุดนี้ครับให้เด่นนะให้เด่นไปที่2ชุดนี้ชอบชุดไหนจับเลยนะครับแต่57นี้คือชอบส่วนตัวนะครับผมเองชอบครับเป็นชอบส่วนตัวครับแต่โอกาสก็มีพอๆกันทุกชุดนั่นแหละครับชอบชุดไหนจับเลยนะครับแต่59นี้คือเลขดังนะครับเลขหลายๆอาจารย์ก็ให้มานะครับเลขดังนะถ้าชอบก็จับไปเลยนะครับแต่3ชุดนี้ไม่อยากจะให้ทิ้งเลยนะครับเอาไปเป็นตัวกันมันก็ได้นะครับตัวไหนที่ไม่ชอบนะฮะชอบตัวใดตัวหนึ่งก็จัดเป็นเด่นไปนะฮะตัวไหนไม่ชอบก็กันไปนะฮะ3ชุดนี้นะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับกับตันใหญ่โตครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับสำหรับเลขบนผมว่าชอบไปที่472นี่นะครับส่วนตัวฮะ437นี่ก็ไม่เบานะโอกาสมีทั้งคู่นะลองดูครับชอบจุดไหนจับเลยครับเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับมาดูเลขนี้เลยนะครับเป็นเลขข้อมูลที่ไปเห็นมานะไปเจอมาก็นำมาฝากกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เห็นก่อนที่หวยจะออกนะไม่รู้ว่าจะเข้าตามนี้จริงหรือเปล่านะครับเรามาดูข้อมูลวันที่1เดือน12นะครับ6522นะครับข้อมูลวันที่16เดือน12 62ครับ924ครับเลขที่เข้านะฮะข้อมูลวันที่30เดือน2เลขที่เข้า541วันที่17เดือน1 63 774นะครับเลขที่เข้าครับจะแม่นขนาดนั้นเลยครับลองพิจารณากันดูดีนะครับเกิดข้อมูลพวกนี้นะฮะจะทำมาเพื่อที่จะเอายอดไลค์หรือว่ายอดคนดูหรือเปล่านะครับเราลองมาพิจารณากันให้ทั่วทีนะฮะเรามาดูที่วันที่1เดือน2 63นะครับเลขที่ให้มานะครับ375 527 736แล้วก็781นะครับเรามาดูที่อิทธิพลกำลังวันนะครับ375อยู่ที่375นะครับอยู่ที่3กับ7อยู่ที่7ตัวเดียวนะฮะ527อยู่ที่7ครับ735อยู่ที่7ครับ781อยู่ทั้งหมดเลยฮะอิทธิพลกำลังวันทั้ง7ทั้ง8ทั้ง1นะครับถ้าเราจะจับเราก็จับหาตรงนี้นะครับตรงที่เอาเด่นมาจับนะครับก็เราก็ต้องใช้วิจารณญาณดูนะว่าตัวเลขที่ให้มานี้น่าจะทุ่มเทใจขนาดไหนนะครับเราต้องดูกันอย่างระมัดระวังนะครับข้อมูลอย่างนี้นะฮะความเป็นไปได้
มีมากแค่ไหนนะครับที่จะถูกเป๊ะๆตรงๆทุกงวดขนาดนั้นนะครับ ลองคิดกันดูนะขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับที่อนุญาตแนะนำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับถ้าเป็นเลขแม่นจริงๆก็อนุโมทนาสาธุกับคนที่ติดตามนะครับคนติดตามอยู่นะครับก็คงจะได้กุศลมากมายเลยนะครับเราก็จะผ่านข้อมูลนี้นะครับมาดูเลขขององค์เทพรวยทันใจนะครับองค์เทพทันใจนะครับรวยทันใจนะครับเลขที่ให้มาคือ167 732 258 527 215 5205 519398ครับมาดูเกี่ยวกับอิทธิพลกำลังวันนะครับจะเข้าไปที่ชุดไหนกันบ้างนะฮะนี่เลยครับ167เข้ามา3ตัวเลยนะครับ167นะครับ732อยู่ที่7ครับ258อยู่ที่8ครับ527อยู่ที่7 215อยู่ที่1นะเพราะฉะนั้นชุดเด่นที่สุดเราให้ชุดนี้ครับคือ167ครับอิทธิพลกำลังวันมาทั้ง3ตัวครับชุด2ตัวมี520551ครับอยู่ที่1ครับชุดนี้นะ89อยู่ที่8ครับให้2ชุดนี้เป็นชุดเด่นครับที่มีอิทธิพลกำลังวันอยู่นะชุดอื่นก็เป็นชุดเด่นรองไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลรวยทันใจนะครับแคปไปเลยนะครับแล้วเราก็จะผ่านข้อมูลนี้นะครับเราจะมาดูข้อมูลต่อไปกันนะฮะเรามาดูข้อมูลของพระธุดงค์ครับนี่นะครับชุดนี้เป็นวันที่1กุมภา2563พระธุดงค์ให้โชคนะครับเลขที่ให้มา3ตัวมี735 515 488 5047 551589เจริญพรโยมนะฮะมาดูที่ตัวเลขนะครับ735อยู่ที่7ครับ515อยู่ที่1ครับ488อยู่ที่4กับ8นะฮะ5047นะครับอยู่ที่4กับ7เลยนะฮะ15อยู่ที่1ครับ89อยู่ที่8ครับ3ชุดนี้นะครับเราให้เด่นนะครับเห็นไหมฮะ3ชุดนี้ฮะแต่55จำได้ไหมฮะก็ไม่เด่นนะครับแต่เลขนี้เป็นเลขของมาตามสัญญานะเลขท้ายของมาตามสัญญานะ55นะถ้าจำได้ว่าเคยตัดแยกออกไปถ้าใครชอบก็ลองจับดูนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับกระเด็นชุดไหนก็จับไปนะครับอย่าง488นี้เป็นเลขเบิ้ลมานะแต่ถ้าชอบนะ735นี้ก็อิทธิพลกำลังไว้ที่7นะครับ35นี่ก็เป็นเลขเด่นที่หลายๆอาจารย์ให้มานะครับชอบชุดไหนจับเลยนะครับเราให้เด่นสุดนะชุดนี้อยู่ที่47นะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับพระธุดงค์ให้โชคครับเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับเอาไปเทียบดูกับหลายๆอาจารย์ที่ให้มานะครับมาดูชัวร์ล่างครับของงวดวันที่17มกราคมนะ63นะครับงวดที่เลขที่เข้าก็คือ68ครับวันที่1กุมภาพันธ์63ครับอันนี้เลขล่างนะครับให้มา6ตัวเดิมครับ68ตัวเดิมครับแล้วก็56นะฮะชอบชุดไหนจับเลยนะครับอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่ชุดนี้ครับ68ครับ56ก็อยู่ที่6ตัวเดียวครับ2ชุดนี้ก็เด่นๆนะลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็จับไปนะครับสำหรับชัวร์ล่างนะครับลองไปดูที่ข้อมูลต่อไปครับเนี่ยชัวร์ล้านนะอันนี้ชัวร์ล้านนะครับเมื่อกี้นี่ชัวร์ล่างนะอันนี้ชัวร์ล้านวันที่17นะครับให้มาที่7นะครับ74แล้วก็774นะครับเลขที่เข้านะครับขอบอกก่อนนะครับว่า2ชุดที่ผ่านมานะครับคือชัวร์ล่างกับชัวร์ล้านนี่เราไม่เห็นก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่หวยจะออกนะครับเรามาเห็นตอนที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชัวร์1,000,000%นะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2563นะครับเลขที่ให้มาคือ3นะมี37 737 23แล้วก็423 37อิทธิพลกำลังวันอยู่ที่7เลขนี้ครับก็เป็นเลขที่น่าเสี่ยงอีกเลขหนึ่งนะ37นะครับ737ถ้าใครชอบก็จับได้เลยนะครับ737นะครับอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่7ครับ423อยู่ที่4ครับโดนใจใครก็จับได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านไปนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับชัวร์ล้านฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับชัวร์1,000,000%นะมาดูข้อมูลของหนุ่มเจ้าพายุนะครับนี่นะครับเลขของคุณไก่หนุ่มเจ้าพายุนะครับงวดวันที่นะ17 เดือน 1 63นะครับเลขที่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าบนที่47นะครับเข้าล่างที่68ครับงวดที่ผ่านมานะฮะงวดนี้ยืนยันครับเพราะว่าเราก็เอามาทำเป็นวิดีโอนะครับยืนยันว่าเห็นจริงเข้าจริงครับของหนุ่มเจ้าพายุนี่นะครับใครที่ชมวิดีโอก็คงจะเห็นนะของคุณวุฒินันท์ ตอนตีนะครับชุดนี้เลยนะที่เราเอามาให้ดูกันนะเรามาดูงวดนี้เลยนะครับงวดของวันที่1นะ1 เดือน 2 2563นี่นะครับเลขที่ให้มาก็คือ6 3 7 6 5 9 6 9 1 30 35 54 57 92แล้วก็96ครับแล้วมาดูอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างนะครับอิทธิพลกำลังวัน6 กับ 7นะครับ6 3 7นี่นะ2ตัวนี้นะครับ6 5 9อยู่ที่6นะครับ6กับ1 6 9 1อยู่ที่6กับ9ครับแล้วก็มาที่5ตีอยู่ที่4ครับ57อยู่ที่7 96อยู่ที่6ครับ5ตีอยู่ที่4นะ2ตัวก็ให้เด่นไปที่3ชุดนี้ครับให้เด่นตัวนะครับชอบตัวไหนจับเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวก็คงจะให้เด่นไปที่ชุดนี้นะ691กับ637ครับให้เด่นไปที่2ชุดนี้ฮะชุดที่มีอิทธิพลกำลังวันอยู่นะครับของหนุ่มเจ้าพายุนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็จะจับไปเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะแต่เราก็ยังไม่เห็นชุดที่เป็นลายมือมานะครับชุดนั้นจะเป็นของแท้ของจริงนะครับแต่ชุดนี้ที่ทำมานี้เราก็ไม่มั่นใจ 100% นะครับแต่ถ้าไปเจอมาอย่างนี้เราก็เอามาดูก่อนนะครับก่อนที่หวยจะออกไปนะครับเผื่อว่าใครที่มีดวงกับตรงนี้กับตัวเลขก็คงจะได้ไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับคุณไก่เจ้าพายุนะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับนี่นะครับถูกจริงครับอันนี้ก็บอกอีกครั้งนะครับว่าเราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมาเห็นตอนที่เราเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่นะครับนี่นะครับเลขที่ออกนะครับก็มี74นะครับที่เข้างวดที่ผ่านมานะครับนี่นะของวันที่17นะครับเรามาดูงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์นี่ครับถูกจริงนี่นะครับเลขบนนะครับให้มาที่325กับ425ครับอิทธิพลกำลังวันอยู่ที่4นะครับอยู่ที่4ตัวเดียวนี่นะครับจะชอบจับไปเลยนะครับสำหรับถูกจริงนะเราจะผ่านข้อมูลนี้แล้วนะครับหมดนะหมดข้อมูลที่ถูกจริงนะครับหมดข้อมูลไว้ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับวิดีโอนี้นะก็คงจะหมดข้อมูลไว้ที่ข้อมูลตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ใน
วันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายสุดของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันบ้างนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ชมวิดีโอต่อไปนะวิดีโอหน้าต่อไปว่าจะมีทีเด็ดอะไรมานำเสนอต่อไปอีกก็ติดตามชมดูกันนะครับรับรองว่าจะหาข้อมูลที่แน่นๆเด็ดๆนะมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมกดรูประฆังนะครับเวลาอัปโหลดจะได้เตือนให้ท่านได้กดดูได้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีตังค์ใช้นะครับถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ